สวัสดีครับวันนี้จะมาพูดอีกหนึ่งปัญหาของ Civic FD นะครับนั่นก็คือนี่ครับหูกันชนฉีกนะครับกันชนมันจะยื่นออกมาอย่างนี้นะครับหูตรงนี้มันฉีกออกนะครับก็ตอนนี้มีช่างกำลังสำรวจให้นะครับก็ปกติตรงนี้จะเป็นหูนะครับแต่พอหูมันฉีกนะครับเนื่องจากการชนเราไปขูดนั่นขูดนี่นะครับมันก็จะหลุดออกฉีกออกนะครับก็เป็นปกติเลยของ Civic FD นะครับเนื่องจากหูฉีกมันบางนะครับก็เป็นกันเกือบทุกคันนะครับทั้งซ้ายขวานะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำวิธี DIY กันนะครับ DIY เพิ่มหูตัวนี้นะครับเพื่อให้กันชนสนิทแน่นนะครับผมโอเคครับสำหรับวิธีการซ่อมนะครับก็มีอยู่หลายวิธีนะครับให้เลือกใช้บางคนก็ใช้ตัวกิ๊บยึดนะครับที่ต้องเจาะติดนะครับเหมือนของรถแข่งนะครับรถซิ่งนะครับบางคนก็จะไปร้านพวกซ่อมกันชนนะครับเขาก็จะเชื่อมหูพลาสติกนะครับเชื่อมเพิ่มขึ้นมานะครับแต่สำหรับผมวิธี DIY บ้านๆนะครับดูจากวิธีจากสมาชิกในคลับนะครับก็จะมีนะครับใช้ที่เปิดพวกขวดกาแฟขวดเบียร์นะครับก็จะติดแบบนี้นะครับแล้วก็เอากาวร้อนนะครับหรือกาวตาช้างเนี่ยครับผมหยอดติดให้มันแน่นอย่างนี้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับหรือจะเป็นตัวนี้นะครับเป็นแหวนของเกลียวฟอยล์นะครับนี่แล้วก็เอามาติดที่เนื้อมันครับเอามาหนีบที่เนื้ออย่างนี้ได้นะครับนี่นะครับแบบนี้ก็ได้นะครับก็อย่างนี้แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับก็อย่างนี้ก็ได้นะครับวิธีการซ่อมของแต่ละคนก็อาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับเนื้อพลาสติกนะครับเนื้อพลาสติกของการชนว่าของใครเหลือมากเหลือน้อยนะครับบางคนหายไปหมดเลยนะครับบางคนก็อย่างของผมยังมีเหลือนิดหน่อยยังพอให้หนีบได้นะครับยังพอมีให้ติดให้หนีบได้ก็โอเคนะเดี๋ยวอีกวิธีนะครับก็ใช้ตัวเกลียวปล่อยเมื่อกี้นี่แหละครับแต่ตีมันยืดมันออกเป็นแผ่นนะครับแล้วก็เนี่ยครับดัดมันให้เป็นรูปแนวอย่างนี้ครับแนวฉากเพื่อจะเอามันเข้าไปอย่างนี้นะครับไปติดอย่างนี้นี่นะครับเราก็จะได้เนื้อที่ตรงนี้ครับผมกับด้านล่างนะครับเป็นเนื้อที่ที่เราติดกาวนะครับติดกาวยึดกับกันชนนะครับก็อย่างนี้แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับเดี๋ยวนี้ผมจะใช้แบบนี้แล้วกันเนาะ ก็สังเกตนะครับกันชนนี้ก็เนี่ยถ้าทำสีมานะครับจากอู่นะครับเขาก็จะอัดซิลิโคนยัดมาให้กันมันหลุดนะครับแต่พอเราไปคูดอะไรนิดๆหน่อยๆมันก็หลุดแล้วนะครับแล้วสำหรับใครที่กันชนมันห้อยนะครับก็นะครับส่วนมากจะเป็นที่ตัวกระดูกงูครับตัวสีดำๆเนี่ยครับทั้งแผงเนี่ยตัวกระดูกงูตรงนี้นะครับเนี่ยอย่างของผมกระดูกงูตัวนี้มันแตกนะครับมันหักไปอันนี้ยังมีอยู่นะครับเห็นไหมแต่ฝั่งนี้มันแตกไปนะครับมันก็จะทำให้การชนมันห้อยนะครับมันไม่สนิทก็วิธีแก้ก็ซื้อการชนไม่ใช่ซื้อไอตัวกระดูกงูตัวดำๆนะครับมาเปลี่ยนนะครับเบิกศูนย์ตัวละประมาณ130 กว่าบาทนะครับต่อข้างนะครับทั้งซ้ายขวาก็ประมาณเกือบ300นะครับประมาณนั้นแต่ของผมก็ไม่เป็นไรนะปล่อยไว้อย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวเราขันน็อตเอาแน่นๆแล้วกันนะโอเคเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับเดี๋ยวเราทำความสะอาดมันก่อนนะครับทำความสะอาดพื้นผิวที่เราจะต้องติดกาวนะครับเอากระดาษทรายขัดหน่อยนะครับ
ให้ผิวมันหยาบๆนิดหน่อยเวลาเราติดกาวจะได้อยู่ดีขึ้นนะครับแล้วก็นี่นะครับจากน็อตยึดเกลียวปล่อยของเรานะครับจับมายืดให้เป็นแผ่นยาวๆนะครับแล้วก็ดัดให้เข้ามุมกับกันชนนะครับอย่างนี้มาแล้วเราขัดผิวมันหน่อยนะครับติดกาวจะได้อยู่แน่นๆนี่ครับกะตำแหน่งรูนะครับให้ตรงกับให้เล็งตรงกับรูน็อตของเดิมนะครับผมโอเคแล้วก็หยอดกาวลงไปครับกาวร้อนนะครับใส่ไปเลยจับไว้สักพักให้กาวมันยึดติดก่อนนะครับก่อนค่อยปล่อยขออภัยด้วยครับที่กล้องมันสั่นคือผู้ช่วยผมมันซนมากครับมันไปโดนขาตั้งกล้องโอเคตอนนี้กาวเริ่มแห้งนะครับเดี๋ยวเราทิ้งไว้สักพักนะครับผมรอกาวมันแห้งตีครับตอนนี้ก็กาวแห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ลองขยับแล้วนะครับก็แน่นเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราใส่น็อตกันนะครับครับตอนนี้เราติดน็อตเสร็จเรียบร้อยแล้วครับส่วนช่องว่างพวกนี้ครับก็มันจะไม่สนิทนะครับก็เนื่องจากตัวกระดูกงูนะครับตัวคลิปตัวล็อกกระดูกงูเรามีหักนะครับมันก็จะทำให้ไม่เข้าสนิทแล้วก็ประกอบกับตัวการชนอันนี้เป็นงานเทียบนะครับไม่ใช่ของแท้นะครับแต่ตอนนี้ก็ตรงนี้ไม่หลุดละโอเคก็ประมาณนี้ครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับสมาชิกนะครับสวัสดีครับ Good Friday! Good Friday! Good Friday!